วัสดีครับวันนี้ Now You Know ก็จะขอพาไปรู้จักกับอีกหนึ่งสุดยอดบุคคลในประวัติศาสตร์ที่น้อยคนครับที่จะรู้จักเขาเว้นแต่ในอเมริกาใต้เราอาจจะเคยรู้จักเจงกิสข่านสุดยอดนักรบแห่งท้องทุ่งอเล็กซานเดอร์มหาราชราชาผู้ยิ่งใหญ่แห่งมาซิโดเนียนโปเลียนและอีกหลายๆคนแต่สำหรับชื่อของซีมอนโบลิบาร์นั้นหลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยในชีวิตแต่หากจะบอกว่าสมญานามของเขาก็คือ The Liberator of America หรือผู้ปลดปล่อยแห่งอเมริกาผู้ซึ่งการรบของเขานั้นครอบคลุมพื้นที่กว่า2 เท่าของอเล็กซานเดอร์มหาราชแถมกองทัพของเขาไม่เคยพิชิตหรือไปเพื่อยึดครองแต่กลับไปเพื่อปลดปล่อยผู้คนจากการถูกกดขี่ข่มเหงจนหลายๆที่ครับเอาชื่อเขาไปตั้งเป็นสถานที่สำคัญหรือแม้กระทั่งใช้เป็นชื่อประเทศไปครับเราไปรู้จักเขากันเขามีชื่อเต็มว่าซีมอนโฮเซอาร์เตเนโอเดลาซานติชิมาตินิเดตโบลิบาปอนเตอีปาราซิโอสบลังโกยาวครับก็เรียกง่ายว่าซีมอนโบลิบาครับเป็นชาวเวเนซุเอลาเกิดที่เมืองหลวงคือการากัสก็อยู่ในครอบครัวที่มีฐานะดีครับแล้วก็ด้วยความที่เป็นคนชั้นสูงในสมัยนั้นนะครับทำให้เขาถูกส่งตัวไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศตั้งแต่อายุยังน้อยโดยเริ่มต้นอาศัยอยู่ที่สเปนตั้งแต่อายุ16 ปีและก็ได้ย้ายไปฝรั่งเศสแล้วก็เป็นช่วงที่เขาใช้ชีวิตอยู่ในทวีปยุโรปนี่ครับที่ได้แนวคิดแบบยุคเรืองปัญญามาแบบเต็มๆมันคืออะไรยุคเรืองปัญญาก็ประมาณว่ากลุ่มปัญญาชนครับที่มีความคิดปฏิรูปสังคมและส่งเสริมการใช้หลักเหตุผลมากกว่าการใช้หลักจารีตความเชื่อและคำสอนจากพระเจ้าก็ถ้าเป็นสมัยนี้อาจจะเรียกว่าพวกหัวสมัยใหม่ครับและนั่นครับก็เป็นสาเหตุที่ทำให้โบลิบาร์เนี่ยมีความคิดที่จะล้มล้างการปกครองของสเปนให้หมดไปจากละตินอเมริกาก็สเปนสมัยนั้นครับเรียกว่ายิ่งใหญ่มากๆครับเพราะด้วยกองเรือครับถ้าใครเคยยินก็คือกองเรืออาร์มาดาเนี่ยแข็งแกร่งมากๆจนไม่มีใครสู้ได้ครับก็เลยครอบครองไปหมดนะครับโบลิบาร์ครับจึงเริ่มรณรงค์เพื่อเอกราชของอเมริกาในคริสตศักราชที่ 1808 แม้จะมีอุปสรรคมากมายครับทั้งการเคลื่อนพลฝ่าดินแดนที่ยากลำบากไปถึงความหนาวเย็นรวมถึงการมาถึงของกองกำลังสำรวจขนาดใหญ่จากสเปนที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนแต่สุดท้ายครับบรรดานักปฏิวัติที่นำโดยโบลิบาร์ก็มีชัยเหนือสเปนในที่สุดการรบของเขาครับไม่ได้สวยงามครับมีทั้งแพ้และชนะและก็เสียพ่ายพลไปเป็นจำนวนมากแต่สิ่งหนึ่งที่เขามีอยู่เต็มเปี่ยมนั่นก็คือความมุ่งมั่นที่จะปลดปล่อยหลังจากไทยชนะเหนือสเปนครับโบลิบาร์ได้เป็นประธานาธิบดีแห่งกรันโคลัมเบียซึ่งปัจจุบันก็คือเวเนซุเอลาโคลัมเบียปานามาและเอกวาดอร์ตั้งแต่คริสตศักราชที่ 1819 จนถึง 1830 แล้วก็เขาได้ดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีอีกหลายประเทศในแถบลาตินอเมริกาโดยเขามีความตั้งใจครับที่จะสร้างความแข็งแกร่งและสร้างความสามัคคีภายในลาตินอเมริกาเพื่อที่จะป้องกันภัยคุกคามที่หลงเหลือจากสเปนและเหล่าพันธมิตรอันศักดิ์สิทธิ์แห่งยุโรปรวมถึงมหาอำนาจแห่งใหม่อย่างสหรัฐอเมริกาด้วยก็พวกล่าอาณานิคมครับในช่วงที่เขามีอำนาจถึงที่สุดโบลิบาร์ได้ปกครองดินแดนตั้งแต่อาร์เจนตินาไปจนถึงบริเวณแถบทะเลแคริบเบียนเลยทีเดียวเขาถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติในประเทศส่วนใหญ่ของอเมริกาใต้สมัยใหม่และได้เสียชีวิตลงด้วยวัณโรคในวัย 47 ปีเมื่อ 17 ธันวาคม คศ 1830 ที่กินตาเดซานเปโดอาเลฮันดิโนในเมืองซันตามาตาประเทศกันโคลัมเบียหรือก็คือโคลัมเบียในปัจจุบันครับโดยเขาได้ขอให้นายพลแดเนียล F. โอลีลี่เผาจดหมายงานเขียนและเอกสารเกี่ยวกับส่วนพจน์ของเขาทั้งหมดแต่ว่าโอลีก็ไม่ได้ทำตามครับแล้วก็เก็บเอกสารนั้นไว้และแถมยังให้ข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับปรัชญาและความคิดแบบเสรีนิยมของโบลิบาร์แก่นักประวัติศาสตร์มากมายตลอดจนรายละเอียดเกี่ยวกับชีวประวัติส่วนตัวของเขาถึงทำให้พวกเราครับรู้เรื่องเขามาจนทุกวันนี้ในเดือนมกราคม คศ 2008 อูโก ชาเวสประธานาธิบดีเวเนซุเอลาก็
ได้ตั้งคณะการตรวจสอบขึ้นครับเพื่อสืบสวนทฤษฎีที่ว่าโบลิบาร์ครับอาจตกเป็นเหยื่อของการลอบสังหารโดยเชื่อว่าโบลิบาร์ครับอาจจะถูกวางยาพิษในเดือนเมษายน ค.ศ. 2010 พออเวเดอร์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดเชื้อได้ศึกษาบันทึกอาการของโบลิบาร์และสรุปได้ว่าโบลิบาร์อาจจะรับพิษจากสารหนูเรื้อรังแต่ท้ายสุดครับผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชระหว่างประเทศได้ออกรายงานโดยอ้างว่าไม่มีหลักฐานการได้รับสารพิษหรือสาเหตุเสียชีวิตที่ผิดธรรมชาติอื่นๆอย่างไรก็ตามครับชื่อของซีมอนโบลิบาร์ไม่เพียงถูกจดจำในชื่อเอลลิเบตาดอร์หรือผู้ปลดปล่อยแต่ชื่อเขายังถูกนำไปตั้งตามสถานที่ต่างๆเพื่อรำลึกถึงเขาเช่นก็ง่ายๆครับประเทศโบลิเวียนะครับก็ชื่อมาจากไซมอนโบลิบาร์ครับแล้วก็มหาวิทยาลัยต่างๆเขาก็ใช้ชื่อไซมอนโบลิบาร์อย่างเช่นในโคลอมเบียเม็กซิโกเวเนซุเอลาและอีกมากมายครับไม่ว่าจะเป็นชื่อถนนชื่อเขตชื่อสถานรถไฟต่างๆการขนส่งอะไรทุกอย่างครับก็ใช้ชื่อหมดเลยถ้าใครไปเยือนแถบอเมริกาใต้เนี่ยรับรองว่าได้เห็นแน่ครับไล่ไปถึงนู่นนะครับยูเนสโกก็เอาชื่อเข้ามาเป็นชื่อรางวัลครับก็คือรางวัล International Simon Bolivar Prize Simon Bolivar ครับต่อสู้ในสมรภูมิรบมากกว่า100 ครั้งกับจักรวรรดิสเปนในอเมริกาใต้เขาขี่ม้าเป็นระยะทางกว่า 70,000 ไมล์และก็ไม่ใช่เพื่อยึดชิงครับหากแต่เพื่อปลดปล่อยเขาเหล่านั้นสู่อิสระอย่างที่ควรเป็นอย่างที่คำพูดของเขาที่เคยกล่าวไว้ว่าผู้ที่รักอิสรภาพในที่สุดก็จะเป็นอิสระเราเป็นเช่นนั้นเป็นพิภพเล็กๆของเผ่าพันธุ์มนุษย์เราอยู่คนละโลกกันถูกจำกัดอยู่ใน2 มหาสมุทรยังเป็นเด็กในด้านศิลปะและวิทยาศาสตร์แต่เก่าแก่ในฐานะสังคมมนุษย์เราไม่ใช่คนอินเดียหรือชาวยุโรปแต่เราก็เป็นส่วนหนึ่งของแต่ละคนเนี่ยครับคำพูดของเขาสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณไปยังคุณโรบุนนาครับผู้เขียนเรื่องเก่าเล่าสนุกก็ซึ่งเป็นพ่อของผมเองครับที่อนุเคราะห์ถ่ายทอดเรื่องราวของไซมอนโบลิวาร์ให้ฟัง If you don't know now you know